ก่อนจะกินข้าวจมูกมาแตะใส่กระเดื่องปุ๊บเรียบร้อยครับนี่นะครับผมรูหนูนะครับเห็นกันไหมครับนี่นะครับรูหนูครับนี่ครับทางมันจะวิ่งไปนู่นนะครับแล้วก็วิ่งลงมาทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาทางนี้นะครับนี่ครับรูหนูแบบใหม่ๆอยู่เลยครับรอยวิ่งเข้าวิ่งออกมีอยู่นะครับรูน่าจะเป็นหนูพุกเล็กนะครับหนูรุ่นประมาณรุ่นแขนนี่นะครับนี่นะครับทางมันก็จะมาทางนี้แล้วก็จะลงมานี่แล้วก็วิ่งมาทางนี้ครับเนี่ยต่อไปเรื่อยๆครับและไหมก็เป็นไหมทุ่งนานะครับกว้างครับแต่ผมจะดักไปตามคันนี้นะครับโอเคครับเข้าวิธีการดักกันเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมของ้างที่ดักแป๊บหนึ่งผมมาคนเดียวครับไม่มีใครถือกล้องให้ไม่มีใครถ่ายให้นะครับดูรูหนูไปก่อนนะครับนี่นะครับเห็นกันไหมครับขออนุญาตครับผมลดกล้องมาอีกหน่อยนึงโอ้ทีครับอาจจะดิ้นหน่อยนึงนะครับนี่นะครับโอ้ยง้างยากจริงๆนี่นะครับง้างเสร็จแล้วนะครับเอากระเดื่องนี้พาดลงไปนะครับและนี่นะครับนี่ครับนี่ครับแต่ไว้ปลายนะครับแล้วก็เดืองชี้ลงข้างล่างนะครับแล้วก็เราก็มาดักก็ตรงที่ว่าถ้าเป็นไปได้ให้ถ้าดินเปียกหรือดินอะไรเราขุดหลุมไว้จะดีนะครับแต่ผมขุดไม่ได้ครับมันแข็งเกินโอ้ยโทษทีครับนี่นะครับวางกับดักลงนะครับเอากระเดื่องลงในหลุมนะครับแต่อย่าให้แตะพื้นนะครับถ้าแตะพื้นกระเดื่องจะไม่ทำงานนะครับกดลงไปติดพื้นแล้วก็ไม่ดีดนะครับวางอย่างนี้นะครับนี่ครับเป็นทางของมันมาอย่างนี้นะครับอย่าให้มันมาข้างหลังได้นะครับให้ดักไว้ข้างหน้าทางของมันให้หลบออกมาประมาณสัก10 เซนมานี่ได้จะดีครับนี่นะครับและเหยื่อที่ใช้นะครับเป็นข้าวผสมกับลำอ่อนนะครับเพื่อให้เป็นการที่ว่าให้มันหอมนะครับมันจะได้เข้าไวนะครับแล้วก็โรยลงไปแล้วนะครับโรยลงไปเรื่อยๆครับมันลงรูหมดเลยครับไม่เห็นที่ดักผมเลยไม่เห็นเหยื่อเลยมันลงไปในรูรอยแตกของดินนะครับนี่นะครับนี่ครับโอเคครับเห็นกระเดื่องไหมครับลอยอยู่ข้างบนข้าวนะครับแต่อย่าให้ลอยสูงจากพื้นนะครับเพราะเวลามันมุดไปกินแล้วหูหรือว่าแก้มอะไรก็ได้ที่มันยกหัวขึ้นมาแล้วมันเกาะกระเดื่องขึ้นดีดกับหลังนะครับจะไม่ดีดนะครับพยายามเอาลงใกล้ๆชิดๆพื้นนะครับเพราะมันจะกินยังไงมันก็กดลงไปก็โดนอยู่ดีครับแล้วก็หาเชือกผูกไว้ด้วยนะครับเผื่อไม่ตายเพราะว่าส่วนมากของผมดักอย่างสูตรนี้มันจะเข้ากลางตัวจะเป็นส่วนมากนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เข้าลำคอพอดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะมาสอนอีกหลังต่อไปนะครับนี่นะครับดูรอยมะกรูดออกมานะครับวันนี้ผมเจอหมายเด็ดอีกแล้วนะครับโอเคครับแล้วก็ผมจะดักในที่ที่ว่าในหมายที่ว่าไม่มีรูนะครับแต่ดักข้างทางอีกต่างหากและอีกนะครับนี่นะครับเห็นทางมันเดินผ่านมาทางนี้นะครับเราอย่าดักกลางทางนะครับมันจะไม่โดนนะครับให้เราหลบทางลงมาหน่อยนึงถ้าเป็นทางของมันหลบแล้วก็เขี่ยเป็นหลุมหน่อยนึงนะครับมันมายังไงมันก็ต้องโดนนะครับถ้ากลางทางมันจะเข้ากลางลำตัวมันมีโอกาสพลาดนะครับนี่นะครับนี่ครับวางข้าวไปเลยครับผสมกับลำอ่อนครับสูตรนี้ชัวร์ครับโอเคครับผมได้วางที่ดักลงไว้แล้วนะครับนี่ครับดูเลยครับให้วางแบบเดินหน้าหน่อยนึงนะครับนี่นะครับเพื่อมันให้มันเข้ามาลึกๆหน่อยนะครับกว่าจะมาถึงข้าวก็อย่างน้อยก็เข้ามาละกึ่งกลางตัวนะครับมาปุ๊บ
ก่อนจะกินข้าวจมูกมาแตะใส่กระเดื่องปุ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ด้านหลังครับ หาอะไรแบบหญ้าหรืออะไรก็ได้มาโค้งๆกั้นไม่ให้มันมาด้านหลังนะครับ เพราะว่าถ้ามาด้านหลัง มันจะเข้าผิดด้านแล้วมันจะดีดตัวมันออกไปนะครับ จะไม่โดนนะครับ มีโอกาสพลาดสูงครับ โอเคกันครับ ไปดักหลังต่อไปกันเลยครับ เห็นทางมันมานะครับ มันจะเลาะไปทางนี้ครับเพื่อวิ่งใช้ทางเส้นนี้ เพื่อเป็นการทำมาหากินของมันนะครับ นี่ครับ แล้วผมได้จะมาสอนวิธีดักนะครับ นี่ครับ หลุมที่ผมขุดไว้นะครับ ก็ไม่ต้องขุดลึกมากก็ได้ครับและนี่นะครับเหยื่อของผมครับข้าวสารผสมกับลำอ่อนนะครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นแรงๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอาลงไว้ในหลุมนะครับ นี่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ได้ขึ้นที่ดักหนูไว้แล้วนะครับโอ้โหจะมาวางให้ดูนะครับ ลักษณะการวางนะครับ ให้วางลงไปเลยครับ ถ้าวางแล้วข้างหน้ามันเหงียนก็ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หาก้อนอะไรมาลองข้างหลังไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ข้างหน้ามันแหงนขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัด ให้กระเดื่องชิดๆกับข้างหน้าไว้นะครับ เพื่อให้มันเข้ามาลึกๆหน่อยครับ ประมาณครึ่งตัวก็ได้ครับ มันก็จะมามุดกินข้าวตรงนี้ แตะใส่กระเดื่องก็เรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับ วิธีสอนวิธีดักหนูแบบง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ สูตรนี้ ดักแล้วได้เยอะนะครับ เยอะจริงๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับ